หมัดนี้แรงที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่นเฟสเบเกอร์มาเลยตอนแรกผมก็คิดว่าเฟสเบเกอร์ที่ GTG เอามาโชว์ในอินโทรลีกมันน่าจะมีมแต่พอลองเล่นจริงๆมันแรงกว่าที่คิดเยอะเลยนะเนี่ยสวัสดีครับผมสตางค์วันนี้ผมจะพาไปดูว่าผมทำยังไงให้คลาสใหม่ Luminary ใช้เฟสเบเกอร์แล้วต่อยได้แรงมากๆขนาดนี้ตอนนี้คลาสใหม่ที่มาแรงอย่าง Luminary หลายๆคนที่ใช้ก็จะเอามือไปเป็นตัวทำดาเมจหลักของบิลแต่บิลของเราจะแหวกแนวหน่อยมือของเราเนี่ยจะแทบไม่ได้ตีเลยหน้าที่เดียวของมันก็คือถือขวานให้เราฟังดูแปลกใช่ไหมล่ะครับและถือขวานเฉยๆมันจะทำให้เราแรงขึ้นได้ยังไงก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความเข้าใจกับเฟสเบเกอร์กันก่อนเฟสเบเกอร์คือถุงมือยูนี้ที่มีความสามารถคือถ้าเราไม่ใส่อาวุธการโจมตีของเราจะได้รับมอดาเมจฟิสิกอลสูงมากเรียกได้ว่าดาเมจแรงขึ้นประมาณ11เท่าเลยแต่ก็มีข้อเสียใหญ่ๆคือมันใส่อาวุธไม่ได้นี่แหละครับทำให้เราไม่มีเบสดาเมจเลยเพราะงั้นคนเล่นเฟสเบเกอร์จะรู้กันดีว่าเราต้องไปหาแอดฟิสิกอลดาเมจมาจากแหล่งอื่นแทนซึ่งปกติแล้วถ้าเราหาแอดฟิสิกอลได้ประมาณ100ถึง150ก็คือหรูมากแล้วนะครับเพราะว่าของพวกนี้แพงมากทีนี้ในลีกนี้เราจะเห็นว่าเรามีเมอร์เซนดารี่ที่สามารถใช้สกิลเรลลี่คลายได้มันทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่าถ้าเมอร์เซนดารี่ถืออาวุธแรงๆแล้วกดเรลลี่คลายดาเมจจากอาวุธที่มันถือเนี่ยมันจะส่งมาให้เราด้วยไหมแล้วคำตอบก็คือใช้ได้ครับเรลลี่คลายคือสกิลที่จะให้แอดดาเมจตามความแรงของอาวุธที่มือถืออยู่ซึ่งขวานของ Mercenary ผมมีเบสดาเมจประมาณ700ดาเมจซึ่ง Really High ปกติจะนำดาเมจประมาณ 24% ของอาวุธมาเป็นแอดดาเมจให้กับตัวเพื่อนรอบข้างแต่หากเราลงทุนกับ Warcry Effect ซึ่งในที่นี้ผมมีประมาณ 60% มันก็จะทำให้จาก 24% เนี่ยคูณกับ 1.6 กลายเป็น 38.4% นั่นเองทีนี้พอเราเอาดาเมจตัวนี้ไปคูณกับขวาน700ดาเมจคูณกับ 38.4% มันก็หมายความว่าเราจะได้รับแอดดาเมจประมาณ270แอดดาเมจนั่นเองนั่นก็หมายความว่า Mercenary ตัวเดียวให้แอดดาเมจมากกว่าไอเทมทั้งตัวอย่างที่เราว่าไปตอนแรกแล้วเฟสเบเกอร์ก็เอาแอดดาเมจมหาศาลก้อนนี้ไปคูณด้วยมอฟิสิคอลดาเมจในตัวมันเองอีกทีแค่คิดก็บ้าแล้วใช่ไหมล่ะครับและนี่ก็คือคอหลักของบิลนี้ครับจริงๆแล้วอินเทอร์แอคชั่นนี้ไม่ได้ผูกกับสกิลอะไรเป็นพิเศษเลยขอแค่เป็นสกิลโจมตีที่สามารถใช้ได้ด้วยมือเปล่าได้ก็พอแล้วทีนี้คุณก็สามารถเอาคอนี้ไปเล่นกับสกิลอะไรก็ได้ที่คุณชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นสายตีเร็วตีหนักหรือจะทำบิวอะไรแปลกๆก็สามารถใช้แนวคิดนี้ได้หมดส่วนตัวผมเองตอนนี้ผมเลือกเล่นสกิลคัตชิ่งฟีดคู่กับ Keystone Impeller ผมจะเน้นต่อยแรงวันช็อตแลกับวันช็อตบอสเพราะว่ามันสะใจมากส่วนมอนขาวกับมอนม่วงเนื่องจากสกิล Crushing Fit มีคูลดาวน์เราจะไม่เสียเวลาไปต่อยมอนขาวกับมอนม่วงเองเราก็จะให้มือที่เราถือขวานแรงๆนี่แหละช่วยเก็บมอนระหว่างทางระหว่างวิ่งแมปได้ทำให้จังหวะฟาร์มของเราลื่นไหลมากขึ้นส่วนคำถามที่ว่าเราต้องหา Mercenary แบบไหนมาใช้ผมแนะนำให้หาตัวที่มีสกิลเรลลี่คลายและถ้าเป็นไปได้ให้มี Support Modulation ด้วยยิ่งเทียร์สูงยิ่งดีเพราะจะทำให้บัฟอยู่ได้นานขึ้นส่วนอีกสกิลหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือสกิล Insight สกิลนี้จะช่วยให้มือของเราเนี่ยสามารถแจกลูกแก้วเขียวให้กับเราได้ทำให้เพิ่มดาเมจขึ้นไปอีกตอนที่เราสู้กับบอสสรุปก็คือจุดเด่นของบิลนี้ไม่ใช่เพราะว่าเรามีมือมาช่วยแบกดาเมจแต่เป็นเพราะว่าเรามีมือที่จะกลายเป็นอาวุธของเรานั่นเองผมว่านี่เป็นหนึ่งในอินเทอร์แอคชั่นที่เจ๋งที่สุดของ Luminary ในลีกนี้เลยหากใครกำลังหาบิลเฟสเบเกอร์สนุกหรือมีแพลนจะเล่นคลาส Luminary อยู่ผมแนะนำให้ลองดูครับแล้วถ้าครั้งหน้าผมเจออินเทอร์แอคชั่นแปลกๆอีกผมจะเอามาแชร์ให้ทุกคนอีกนะครับวันนี้ขอบคุณครับ